กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว Rome was not built in a day หลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้ซึ่งเป็นสำนวนที่มีความหมายว่าการจะทำการใหญ่ให้สำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเปรียบเปรยได้กับการที่กว่าจะมาเป็นกรุงโรมที่ยิ่งใหญ่ในทุกวันนี้นครอันรุ่งโรจน์ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปต้องใช้เวลาในการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องนับร้อยนับพันปีและวิทยาการต่างๆจากยุคโรมันก็ยังสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันอีกด้วย 1. จากทรอยสู่โรมหลังต่อสู้กันในสงครามแห่งกรุงทรอยที่กินเวลายืดเยื้อยาวนานนับ10 ปีในที่สุดกองทัพกรีกก็ใช้กลอุบายบุกตีเมืองทรอยได้สำเร็จเมืองทรอยที่เคยเกรียงไกรก็ต้องล่มสลายลงเจ้าชายอินเนียสแห่งทรอยหลบหนีออกมาได้และเดินทางไปทางตะวันตกตามคำพยากรณ์เพื่อตั้งดินแดนใหม่ในบริเวณที่แม่น้ำไทเบอร์ไหลผ่านหลังเดินทางอย่างยากเย็นอยู่หลายปีในที่สุดอินเนียสก็เดินทางมาถึงปากแม่น้ำไทเบอร์และตั้งถิ่นฐานบนที่ราบลาติอุมลูกหลานของอินเนียสหลายตอนหลายรุ่นปกครองดินแดนนี้สืบต่อมาจนกระทั่งถึงยุคของกษัตริย์นูมิเตอร์ได้ถูกอมูลิอุสผู้เป็นอนุชายึดบัลลังก์และสังหารโอรสของนูมิเตอร์ทิ้งส่วนพระธิดาเรอาซินเวียถูกส่งไปเป็นนักบวชหญิงที่วิหารเวสตาเทพีแห่งเตาไฟต่อมามาร์สเทพแห่งการสงครามก็มีความสัมพันธ์กับเรอาซินเวียจนนางตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายฝาแฝดอามูลิอุสจึงสั่งให้สังหารทารกฝาแฝดโดยโยนทิ้งลงแม่น้ำไทเบอร์แต่ทารกฝาแฝดรอดชีวิตมาได้ด้วยการช่วยเหลือของแม่หมาป่าจากนั้นฟาอุสตูลุสคนเลี้ยงสัตว์ก็รับเด็กชายฝาแฝดมาเลี้ยงดูและตั้งชื่อว่าโรมิลุสและริมุสทั้งสองเติบโตขึ้นก็ได้รู้ถึงชาติกำเนิดของตนจึงกลับไปที่ลาติอุมและสังหารอามูลิอุสนูมิเตอร์จึงได้บัลลังก์กลับคืนมาในขณะที่โรมิลุสและริมุสได้สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาบริเวณริมแม่น้ำไทเบอร์ทั้งสองคนตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้ปกครองจึงต่อสู้กันในที่สุดโรมิลุสก็สังหารริมุสสำเร็จและตั้งชื่อเมืองว่าโรมตามชื่อของตนกรุงโรมสถาปนาขึ้นมาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่21เมษายนราว753ปีก่อนคริสตกาลและโรมิลุสก็ขึ้นมาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงโรมตำนานการก่อตั้งกรุงโรมนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างประติมากรรมรูปหล่อสำริดแม่หมาป่าและเด็กฝาแฝดซึ่งปัจจุบันประติมากรรมนี้ตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์คาปิโตลินีในกรุงโรมประเทศอิตาลี 2. ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมในช่วงกว่า300ปีก่อนคริสตกาลเป็นยุคที่ชาวโรมันทำสงครามกับชาวอิทรัสกันและชาวแซมไนต์แต่หนทางเดินทัพนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากยังไม่มีถนนหนทางชาวโรมันจึงได้สร้างถนนขึ้นมาซึ่งก็คือถนนแอปเปียนชื่อของถนนสายนี้มาจากชื่อของวีรบุรุษชาวโรมันนามแอปพิอุสคลาวดิอุสเซคัสนอกจากถนนแอปเปียนที่เป็นถนนเส้นหลักแล้วยังมีการก่อสร้างเส้นทางเชื่อมกับเมืองอื่นๆในแถบเมดิเตอร์เรเนียนได้แก่โครินและคาร์เทสไม่เพียงเท่านั้นถนนแอปเปียนยังมีเส้นทางเชื่อมต่อไปถึงตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือและยังขึ้นเหนือไปยังเมืองกอลและเกาะบริเตนอีกด้วยถนนแอปเปียนนับว่าเป็นถนนสายแรกที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งกรุงโรมและมีความแข็งแรงคงทนมาจนถึงปัจจุบันเพราะเส้นทางที่เชื่อมต่อกันโดยมีกรุงโรมเป็นจุดศูนย์กลางอำนาจจึงเป็นที่มาของคำกล่าวว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมประโยคนี้ยังเป็นสำนวนที่มีความหมายว่าถึงจะเป็นวิธีการที่แตกต่างกันแต่ก็นำไปสู่เป้าหมายเดียวกัน 3. ท่อส่งน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินอกจากถนนทุกสายจะมุ่งสู่กรุงโรมแล้วชาวโรมันยังได้นำหลักการดังกล่าวมาใช้ในการสร้างระบบประปาด้วยโดยนำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติส่งตรงผ่านท่อมายังสะพานส่งน้ำเข้ามาที่เมืองชาวโรมันจึงมีน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคการชลประทานและยังมีการสร้างโรงอาบน้ำและน้ำพุอีกด้วยนอกจากภายในกรุงโรมแล้วเทคนิคการสร้างสะพานส่งน้ำและระบบประปาก็ยังมีปรากฏให้เห็นในดินแดนใกล้เคียงอย่างฝรั่งเศสสเปนกรีซแอฟริกาเหนือและตุรกีระบบประปาของชาวโรมันใช้เวลาสร้างและพัฒนามานานกว่า500ปีมีการระดมทุนทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อการนี้โดยเฉพาะท่อส่งน้ำของชาวโรมันที่สร้างในรูปแบบของสะพานส่งน้ำมีลักษณะเป็นซุ้มโค้งซึ่งเป็นรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมโรมันสะพานส่งน้ำสไตล์โรมันที่มีชื่อเสียงได้แก่
ปงดูกาที่ส่งน้ำจากกรุงโรมผ่านแม่น้ำกาดงประเทศฝรั่งเศส 4. สถาปัตยกรรมอันเรื่องชื่อแม้ว่าสถาปัตยกรรมโรมันจะได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมกรีกแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือสถาปัตยกรรมโรมันจะเน้นความยิ่งใหญ่และสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งถนนหนทางสำหรับสัญจรและสะพานส่งน้ำสำหรับใช้อุปโภคบริโภคภายในเมืองนอกจากนี้ยังมีห้องสมุดและมีโรงละครห้องชุดสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นล่างตลอดจนคฤหาสน์ที่อยู่อาศัยของชนชั้นสูงสถาปัตยกรรมของชาวโรมันที่มีชื่อเสียงได้แก่โคลอสเซียมอัศจรรย์สำหรับชมกีฬาและการแสดงกลางแจ้งที่ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 8 ปีที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงโรมและยังได้รับเลือกให้เป็น1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกด้วยส่วนแพนเทออนนับเป็นวิหารหลักที่สร้างขึ้นสำหรับสักการะบูชาเหล่าทวยเทพทั้ง12 องค์จัตุรัสโรมันสถานที่สารพัดประโยชน์ของกรุงโรมทั้งเป็นลานสำหรับพบปะกันศาลสำหรับตัดสินคดีความลานประลองต่อหน้าสาธารณชนและยังเป็นตลาดสำหรับซื้อขายสินค้าขณะที่โรงอาบน้ำแห่งคาราคัลล่าและโรงอาบน้ำแห่งดิโอเคลเทียนไม่เพียงแต่เป็นโรงอาบน้ำสาธารณะแต่ยังมีพื้นที่สำหรับออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจรวมไว้ด้วยกันรวมไปถึงประตูชัยแห่งคอนสแตนตินที่สร้างขึ้นณจัตุรัสโรมันเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชในศึกแห่งสะพานมินเวียน 5. ยอดนักรบแห่งยุคโบราณจากตำนานของโรมิวลุสผู้ก่อตั้งกรุงโรมชาวโรมันจึงเชื่อว่าตนนั้นสืบเชื้อสายมาจากเทพมาสจึงเป็นผู้เชี่ยวชาญมีความสามารถในการรบโดยทหารในกองทัพโรมันในยุคแรกจะเป็นรูปแบบของฮอปไลท์เช่นเดียวกับกองทัพกรีกคือเป็นพลเมืองทั่วไปที่เป็นทหารอาสาไม่ใช่ทหารอาชีพแต่อย่างใดจนกระทั่งถึงยุคของกษัตริย์เซอร์เวียสทูลิอุสได้ปฏิรูประบบทหารของโรมันโดยแบ่งทหารออกเป็น5 ระดับตามอายุประสบการณ์และความสามารถจึงทำให้กองทัพโรมันเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้นประวัติศาสตร์โรมันยังเต็มไปด้วยนักรบที่มีความสามารถมากมายได้แก่ซิปิโออัฟริกานัสผู้สามารถเอาชนะฮันนิบาลฮากานักรบชาวคาร์เทสผู้เรื่องชื่อรวมไปถึงจูเลียสซีซ่านักรบอันเกรียงไกรผู้พิชิตดินแดนมากมายมาร์กแอนโทนีขุนศึกเคียงบ่าเคียงไหล่จูเลียสซีซ่าและคอนสแตนตินมหาราชจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิโรมันซึ่งมีการนำพระนามของพระองค์ไปตั้งเป็นชื่อเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันตะวันออกคือกรุงคอนสแตนติโนเปิลหรือเมืองอิสตันบูลของประเทศตุรกีในปัจจุบัน 6. กฎหมาย12โต๊ะรากฐานแห่งกฎหมายยุโรปแน่นอนว่าทุกดินแดนย่อมมีกฎเกณฑ์และระเบียบปฏิบัติกรุงโรมก็เช่นเดียวกันเนื่องจากชนชั้นสูงและสามัญชนมักจะเกิดความขัดแย้งกันชนชั้นสูงที่มีความรู้เรื่องกฎหมายอาจใช้ข้อได้เปรียบนี้ตีความกฎหมายและตัดสินคดีเข้าข้างตนทำให้สามัญชนเกิดความไม่พอใจและเรียกร้องให้นำกฎหมายมาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนกฎหมาย12โต๊ะจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อราว450 ปีก่อนคริสตกาลและมีการนำมาจารึกลงบนแผ่นทองแดง12แผ่นนำมาติดตั้งไว้ที่จัตุรัสใจกลางเมืองโดยกฎหมายแต่ละโต๊ะประกอบไปด้วย 1. กระบวนการทางการศาลทั่วไป 2. คดีความเกี่ยวกับการเงิน 3. คำพิพากษา 4. สิทธิผู้นำครอบครัว 5. สิทธิสตรี 6. ความเป็นเจ้าของและกรรมสิทธิ์ 7. มรดกและสินทรัพย์ 8. การลงโทษผู้กระทำผิดทางอาญา 9. กฎหมายมหาชน 10. กฎหมายทางศาสนา 11. กฎหมายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแต่งงานระหว่างชนชั้นและ 12. กฎหมายเพิ่มเติมอื่นๆกฎหมาย12โต๊ะยังถือเป็นรากฐานสำคัญให้กับกฎหมายของดินแดนอื่นๆในยุโรปในเวลาต่อมาอีกด้วย 7. ศูนย์กลางคริสตจักรแรกเริ่มเดิมทีชาวโรมันนับถือเทพเจ้าหลายองค์ซึ่งความเชื่อนี้ได้รับอิทธิพลมาจากชาวกรีกเทพเจ้าโรมันจึงมีความเชื่อมโยงกับเทพเจ้ากรีกจนกระทั่งศาสนาคริสต์ได้ถือกำเนิดขึ้นที่กรุงเยรูซาเล็มและเผยแผ่จากตะวันออกกลางมาจนถึงยุโรปด้วยความแปลกใหม่ทางความเชื่อที่มีการนับถือเทพเจ้าองค์เดียวและความกลัวต่ออำนาจใหม่ที่อาจจะเข้ามาแทนที่อำนาจเดิมทำให้ในช่วงแรกชาวโรมันต่อต้านศาสนาใหม่เป็นอย่างมากจักรพรรดิเนโรได้ออกนโยบายต่างๆเพื่อกวาดล้างชาวคริสต์ในยุคนั้นชาวคริสต์ในกรุงโรมถูกประหารชีวิตไปเป็นจำนวนมากจนกระทั่งจักรพรรดิคอนสแตนตินได้ขึ้นปกครองกรุงโรมพระองค์ได้ประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำกรุงโรมและยกเลิกนโยบายการกวาดล้างชาวคริสต์ทั้งหมด
ชาวโรมันจึงหันมานับถือศาสนาคริสต์รวมไปถึงดินแดนอื่นๆในยุโรปก็เช่นเดียวกันและกรุงโรมยังเป็นที่ตั้งของนครรัฐวาติกันซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางทางคริสตจักรและยังเป็นที่ตั้งของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์อันเรื่องชื่ออีกด้วย